สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบการเปลี่ยนออฟแอมให้กับแอมจิ๋วของทางวูชีครับในชื่อรุ่นว่า ZK-APTX1 ซึ่งรุ่น APTX1 ก็เป็นแอมจิ๋ว400 วัตต์ 2.1 Channel ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้ครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้นะครับผมรีวิวไปเรียบร้อยก็สืบเนื่องจากคลิปนั้นนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวไปแบบว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ทดสอบฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมก็จะมาทำในคลิปนี้นะครับผมว่าการเปลี่ยนออฟแอมมันสามารถทำให้คุณภาพของตัวเสียงดีขึ้นหรือว่าจะเท่าเดิมนะครับผมอาจจะแย่ลงก็เป็นไปได้นะก็ขึ้นอยู่กับตัวออฟแอมแล้วก็วงจรที่เขาออกแบบมานะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปทดสอบเรื่องเสียงนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องออฟแอมคร่าวๆให้ได้ฟังนะครับผมถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบว่าเชิงลึกนะครับไปดูในส่วนของตัวคลิปนี้ได้นะครับผมพูดไปตอนเปลี่ยนออฟแอมของตัวแอมจิ๋วบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆออฟแอมมันก็คือ IC สำหรับปรุงแต่งสัญญาณเสียงนะครับโดยเขาจะอยู่ในส่วนของตัวภาคปีนะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะก็คือว่ามันจะเป็นตัวปรุงแต่งสัญญาณเสียงก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในส่วนของตัว IC ขยายนะครับตัวสัญญาณเสียงนะครับมันก็จะออกมาจากตัวรับสัญญาณบลูทูธเนาะแล้วก็วิ่งเข้ามาในส่วนของตัวภาคปีนะครับซึ่งภาคปีก็มีไว้ปรุงแต่งสัญญาณเสียงแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ขยายก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของตัว IC ขยายใหญ่ที่ขยายออกไปยังลำโพงนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของมันก็คือจัดการเรื่องคุณภาพของตัวเนื้อเสียงแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ขยายต่างๆนานานะครับผมถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายเนาะแล้วก็ตัวออฟแอมนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก3ประเภทหลักๆนะครับผมก็คือแบบซิงเกิลแบบดูอัลแล้วก็แบบควอดนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าแอมจิ๋วตัว APTX1 ตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นตัวแบบดูอัลนะครับมันก็คือว่ามันจะมีออฟแอม2วงจรนะครับยัดอยู่ในชิปตัวเดียวนะครับผมเขาจะเรียกว่าแบบดูอัลนะเวลาคุณจะซื้อมาเปลี่ยนคุณก็ต้องใช้แบบดูอัลนะครับถ้าใครสนใจดูข้อมูลเชิงลึกก็อย่างที่บอกนะครับผมเข้าไปดูในคลิปบอร์ดฟ้าซิงค์ทองได้เนาะเดี๋ยวถ้าพูดในคลิปนี้มันจะยาวนะครับผมแล้วก็การถอดเปลี่ยนออฟแอมของตัว ZK-APTX1 นะครับเขาจะสามารถถอดเปลี่ยนได้อยู่4ตัวนะก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีทั้งหมด4ตัวเลยซึ่ง2ตัวนี้จะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับแล้วก็2ตัวนี้จะเป็นของตัว IL Channel ครับดูง่ายๆก็ดูว่ามันอยู่หลังปุ่มไหนมันก็เป็นของตัวสัญญาณตัวนั้นนะครับผม2ปุ่มนี้มันจะอยู่หลังไอตัวปุ่มปรับของตัวซับวูฟเฟอร์เนาะ2ปุ่มนี้ก็จะอยู่หลังไอตัวปรับของ IL Channel นะครับมันก็จะประจำการอยู่ณตอนนั้นเลยนะครับผมถ้าใครอยากจะเปลี่ยนซับวูฟเฟอร์คุณก็ต้องมาเปลี่ยน2ตัวนี้ถ้าใครอยากเปลี่ยนตัว IL Channel คุณก็ต้องมาเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับวิธีการถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับอันดับแรกตอนที่คุณซื้อมานะครับเขาจะมีออฟแอมวางอยู่บนตัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับแบบว่าใส่ให้มันเหมือนโรงงานนะนี่นะครับนี่ก็คือหน้าตาที่มันมาจากโรงงานนะเวลาคุณถอดออกนะครับปกติผมก็จะใช้พวกครีมปากจิ้งจกที่มันหัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะใช้พวกตัวครีมคีบสำหรับคีบออฟแอมโดยเฉพาะครับแต่ว่าตัว ZK-APTX ตัวนี้นะครับเขาไม่สามารถเอาครีมคีบเข้าไปได้นะจะเห็นว่ามันติดพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์รอบข้างนะครับมันจะติดพวก C แล้วก็พวกตัวคาปาฟิล์มนะครับผมมันจะติดพวกเนี้ยเราก็เลยไม่สามารถเอาเข้าไปได้เราจะใช้ตัวครีมปากจิ้งจกก็เอาเข้าไปไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมันติดเหมือนกันเลยไม่รู้เขาออกแบบมายังไงนะผมมองว่าเขาออกแบบไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากว่าพวกปีหรือว่าพวกแดกหรือว่าพวกแอมที่เขาสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้เขาจะไม่วางอุปกรณ์คอมโพเนนต์รอบข้างตัวซ็อกเก็ตถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับมันจะยกเข้ายกออกได้ยากนะครับผมแต่ว่ามันก็มีวิธีถอดเข้าถอดออกนะครับก็คือว่าการถอดนะครับเราต้องใช้ไขควงหัวเป็นแบนแบบนี้นะครับสอดเข้าไปด้านล่างแล้วก็งัดมันขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนงัดคุณต้องระวังตัวคาปาฟิล์มสีแดงๆนะครับผมแนะนำว่าให้เอานิ้วจับไว้แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับอันนี้ผมงัดขึ้นมาแล้วนะมันก็เลยงัดง่ายนิดนึงนะครับผมถ้าหากว่าคุณงัดตอนที่มันมาใหม่ๆเปิดซิงเนี่ยมันจะงัดยากนิดนึงนะครับเนี่ยเราก็สามารถงัดขึ้นมาได้แล้วนะครับยิ่งตรงเนี้ยมันจะงัดยากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แล้วผมจะถอดให้ดูนะใส่ก็ใส่ยากนะ
ห็นไหมว่าคุณจะงัดข้างหลังก็งัดไม่ได้นะครับมันจะติดคาปาสีตัวนี้ส่วนคุณงัดข้างหน้าก็จะติดไอตัวคาปาฟิล์มด้วยนะครับให้คุณจับตัวคาปาฟิล์มไว้ด้วยนะครับมันจะหลุดจากตัว PCB นะครับแล้วก็ให้เอาตัวไขควงสอดเข้าไปด้านล่างแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับให้คุณพลิกซ้ายพลิกขวาของตัวไขควงช่วยนะครับผมเวลาดันขึ้นมาก็ระวังอย่าไปดันแรงมากนะครับตัวขามันจะหักนะพอมันขึ้นมาสักหน่อยก็ให้ใช้มือผลักช่วยนะครับผมมันจะถอดยากนิดนึงนะตรงเนี้ยแค่นี้ครับเนี่ยเวลาถอดขึ้นมาแล้วบางทีมันจะเจออาการแบบนี้นะครับผมไอตัวขาซ็อกเก็ตที่มันเป็นขาทองของตัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับมันจะหลุดขึ้นมาเลยเนี่ยผมเจอกรณีนี้แต่ว่าไม่ยากนะครับผมเราก็ถอดเข้ามาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะมันก็จะใช้งานได้แล้วครับ ถอดยากแล้วก็คุณภาพของตัวซ็อกเก็ตมันไม่ค่อยดีนะครับผมเนี่ยให้เรายัดลงไปแล้วก็กดเข้าไปครับมันเป็นแค่ขาทองเหลืองแค่นี้ครับมันก็จะใช้งานได้แล้วผมมองว่ามันถอดยากไปนิดนึงครับสำหรับตัว M จิ๋ว APTX 1ส่วนการใส่นะครับเวลาใส่ก็ให้วางตัว Op Amp นะครับผมลงไปในตัวซ็อกเก็ตเลยแต่ว่าคุณต้องดูรอยบากดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าฐานซ็อกเก็ตของตัว Op Amp นะครับเขาจะมีฝั่งหนึ่งที่มีรอยบากอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่มีนะครับผมเนี่ยเขาจะมีรอยบากอยู่ด้านบนนะส่วนตัว Op Amp เขาก็จะมีรอยบากเช่นกันนะครับบางตัวเขาจะเป็นรอยบากคล้ายๆกับตัวฐานเลยแบบนี้ส่วนบางตัวเขาจะเป็นตะตุ่มแบบนี้นะครับเขาจะมีวงกลมถ้าตัวไหนมีวงกลมอยู่ด้านนี้แสดงว่าด้านนั้นเป็นหัวนะครับแต่ว่าบางตัวมันจะดูง่ายหน่อยมันจะเป็นรอยบากส่วนบางตัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นครึ่งวงกลมอยู่ตรงหัววิธีใส่ก็ให้เอารอยบากไว้ด้านเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับแต่ตอนใส่คุณต้องบังคับขาให้มันตรงช่องนิดนึงนะครับอย่าไปฝืนกดลงนะเพราะว่าขา Op Amp มันหักง่ายมากครับแค่นี้แล้วก็กดลงไปนะครับมันก็จะแน่นแล้วแต่ว่าผมมีวิธีง่ายกว่านั้นครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะเดี๋ยวถอดไมค์ก่อนถ้าเคยถอดมันจะถอดไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าคุณถอดครั้งแรกเนี่ยมันจะถอดยากหน่อยถึงยากมากด้วยครับ แต่ว่าผมมีวิธีครับเวลาคุณถอดเข้าถอดออกมันจะไม่ยากนะครับผมมันจะงัดขึ้นมาได้แค่ฝั่งเดียวครับปกติมันต้องงัดฝั่งข้างหลังได้ด้วยนะไอฝั่งตัวรอยบากแต่ว่ามันจะงัดไม่ได้นะครับไอตัวเนี้ยมันจะติดตัวคาปามันจะลำบากตรงนี้ครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำมายังไงของเขาแต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นแอมจิ๋วที่ถอดเปลี่ยนOp Ampได้ตัวแรกของทางวูชิครับเขาก็เลยยังดีไซน์พวกลายวงจรยังไม่ได้เข้าที่เท่าไหร่นะครับผมรุ่นแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นหนูรองยาเนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะบอกวิธีถอดเข้าถอดออกแบบง่ายๆนะครับให้คุณหาตัวฐานOp Ampที่มันเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้มานะครับในกรณีที่คุณซื้อOp Ampบางตัวเขาก็จะแถมมาอยู่นะก็ให้คุณเอาฐานตัวนี้นะครับผมที่เป็นซ็อกเก็ตยัดเข้าไปก่อนนะยัดเข้าไปลงตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตัวOp Ampตามนะครับมันจะถอดเข้าถอดออกง่ายครับเพราะว่าซ็อกเก็ตตัวเนี้ยมันจะไม่ได้แน่นมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นขาเรียวไงมันจะไม่เหมือนในตัวขาOp Ampที่มันจะเป็นขาแบบว่าแบบนี้นะครับก็คือขามันจะเรียวต่างกันมันก็เลยใส่ง่ายครับหรือว่าคุณจะใส่ Op Amp ก่อนนะครับผมก็ให้เอาOp Ampวางลงไปในตัวซ็อกเก็ตก่อนจากนั้นก็ให้เอาตัวซ็อกเก็ตใส่ลงไปในตัวซ็อกเก็ตของตัวOp Ampนะครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นเวลาคุณถอดเข้าถอดออกก็ไม่ต้องใช้พวกไขควงไม่ต้องใช้อะไรแล้วครับก็ดึงขึ้นได้เลยแค่นี้มันก็จะหลุดขึ้นมาแล้วครับผมแนะนำว่าให้หาฐานแบบนี้มาถอดเข้าถอดออกมันจะถอดง่ายกว่านะครับซึ่งการใช้งานมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่แน่นนะผมก็ใช้งานประจำนะครับมันแน่นแล้วก็มันถอดง่ายเลยครับหรือว่าถ้าคุณเจอปัญหา ว่ามันอยู่ลึกเกินไปคุณก็หาฐานมาเสริมได้นะเนี่ยนี่ผมเสริมไว้2ชั้นแล้วก็ผมจะเสริมอีก
1ชั้นเข้าไปนะครับผมให้มันสูงหน่อยเวลาคุณถอดเข้าถอดออกก็แค่หยิบขึ้นเลยนะครับมันจะถอดเข้าถอดออกง่ายเนี่ยแค่เนี้ยเวลาถอดเข้าถอดออกก็หยิบขึ้นเลยครับง่ายดีมันก็ไม่มีปัญหานะครับมันก็แน่นดีคุณจะซ้อนกี่ชั้นก็ได้นะครับซึ่งบางตัวเขาจะเป็นแบบว่าสายสัญญาณขึ้นมาเลยนะเนื่องจากว่าออฟแอมบางตัวมันจะยาวนะครับผมแบบนี้แหละง่ายๆครับแล้วก็ในกรณีที่คุณใส่ออฟแอมที่เป็นแบบว่าซิงเกิลแล้วก็แปลงเป็นดูอัลแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัว Muse 03ที่มันเป็นซิงเกิลแล้วก็ผมใส่ขาแปลงเป็นตัวดูอัลเพราะว่าไอตัวแอมจิ๋วนะครับมันรองรับแบบดูอัลถ้าหากเราจะใช้ซิงเกิลเราก็ต้องเอาซิงเกิล2ตัวมาแปลงเป็นดูอัลนะครับเนื่องจากว่าดูอัลมันจะมีตัววงจรออฟแอม2ตัวอยู่ด้านในส่วนซิงเกิลมันจะมีวงจรออฟแอมแค่1วงจรอยู่ด้านในนะครับผมเวลาคุณใส่ตัวแปลงแบบนี้แล้วมันจะเจอปัญหานะครับมันจะติดกันเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะเนื่องจากว่าฐานมันใหญ่นะครับไม่ต้องใส่เข้าไปสุดมันก็ติดแล้วครับมันจะติดตัวคาปาด้านหลังเห็นไหมใส่ตรงนี้ก็ได้มันจะยัดลงไม่ได้นะครับแล้วก็คุณถ้าหากคุณจะใส่อีกตัวหนึ่งนะจะเห็นได้ว่ามันจะติดกันนะครับมันจะยัดลงไอตัวซ็อกเก็ตไม่ได้เนื่องจากว่าตัวแปลงมันจะยาวด้านข้างนะครับวิธีแก้ไขก็ให้คุณต่อขานะครับเหมือนที่ผมพาต่อเมื่อกี้เลยอันนึงผมก็จะต่อขึ้น2ชั้นก็แล้วกันตัวหนึ่งผมก็จะต่อขึ้นยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะหลบคุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าขาพวกนี้มันจะหายากครับเพราะว่าคุณซื้อออฟแอมบางทีนะครับเขาจะแถมมาให้เยอะมากอันนี้ผมไม่ได้ซื้อสักอันเลยนะเขาแถมมากับออฟแอมทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่นะครับมันจะหลบกันได้พอดีนะครับผมแค่นี้ครับแม้ว่ามันจะไม่ชนกันนะครับประมาณนี้ครับวิธีการถอดเปลี่ยนหรือว่าสลับออฟแอมนะครับผมแล้วก็การใส่ออฟแอมนะครับคุณสามารถใส่เบอร์หนึ่งอยู่ RL ได้อีกเบอร์หนึ่งอยู่ซับได้นะครับผมสามารถใส่เป็นคู่ได้นะหรือว่าคุณจะคะหมดเลยก็ได้นะครับ4ตัวคุณจะใช้ต่างเบอร์ก็ได้มันก็จะได้แนวเสียงที่คะเข้ากันไปนะครับผมแต่ว่าถ้าหากอยากได้เสียงเบอร์นั้นออกว่าแบบว่ารีดออกมาแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณก็ใส่2ตัว1เบอร์คู่หนึ่งฝั่งนี้แล้วก็1เบอร์คู่หนึ่งฝั่งนี้นะครับผมมันก็จะเสริมกันเนาะหรือว่าถ้าหากคุณอยากจะใส่เบอร์เดียวทั้งหมดก็ได้เช่นกันนะครับผมอยู่ที่งบประมาณของคุณอยู่ที่ความชอบของคุณเลยครับเนื่องจากว่าออฟแอมแต่ละเบอร์มันก็เด่นตัวเสียงกลางเสียงสูงนะครับผมออฟแอมบางเบอร์มันก็เด่นเฉพาะเสียงซับอะไรแบบนี้แหละครับคุณก็ลองไปถอดเปลี่ยนกันดูก็แล้วกันนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะเทสในส่วนของตัวแบมหลายเบอร์ให้ได้ดูนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับเบอร์แรกที่ผมจะเทสก็จะเป็นตัว5532ที่ติดมากับตัวบอร์ดนะครับผมมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวNE 5532P ของทางเท็กซัสนะครับตัวนี้ก็ตกตัวละประมาณ10กว่าบาทนะครับผม18บาท20บาทนะครับที่เขาแถมมากับตัวบอร์ดเนาะเป็นออฟแรมราคาถูกนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นของแท้นะครับผมเนื่องจากว่าของเท็กซัสบางทีก็มีของปลอมนะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็ตัวที่2ที่ผมจะเทสนะครับจะเป็นในส่วนของตัว5532เหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นโมเดล SE 5532 AFE ครับตัวนี้จะเป็นตัวออฟแอม532ที่มีกลิ่นอายคล้ายๆกับพวกออฟแอมของทาง OPA นะครับผมคล้ายๆรหัสพวกนั้นเลยตัวนี้ก็จะตกประมาณสักตัวละ150 ถึง 200 บาทนะครับตัว532 FE AFE ตัวนี้
แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Op Amp เบอร์ OPA นะครับโดยผมเอามาก็จะเป็นตัว OPA 2604 AQ ครับตัวนี้ก็ตกตัวละประมาณ 90-200 บาทแล้วแต่ร้านนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น Op Amp ที่เขาถอดออกมาจากเครื่องเสียงเก่าๆนะครับการตั้งราคาก็แล้วแต่ร้านเขาบางทีก็ตั้งถูกบางทีก็ตั้งแพงค่าเขากันไปนะครับแล้วก็เบอร์ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวเบอร์ Muset 02นะครับผมตัวนี้เลยซึ่งที่ผมได้มาก็ไม่ใช่ของแท้นะบอกไว้ก่อนครับตัวนี้ราคาก็จะตกประมาณสักตัวละ 100-200 บาทนะครับของแท้มันจะตกตัวละประมาณ800 บาทอัพนะครับผมถ้าคุณแบบว่าสั่งของแท้ที่มาจากญี่ปุ่นจริงๆถ้านำเข้าไทยนะมันจะตกตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ครับเอาของเทียมของปลอมไปก่อนแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Muset 03ครับซึ่ง Muset 03ก็เป็นออฟแอมตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างคุณภาพเสียงดีมากนะครับผมมันจะคล้ายๆกับตัว Muset 01แต่ว่ามันจะดีขึ้นอีกนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันเป็นแบบซิงเกิลครับมันต้องแปลงเอานะครับผมถ้าหากว่าคุณจะใช้กับไอตัวแผงวงจรที่มันเป็นดูอัลอย่างตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะซึ่งตัว Muset 03ตัวนี้นะครับถ้ารวมขาแปลงแบบนี้เสร็จสับเหมือนหน้าตาที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้นะก็จะตกประมาณสักคู่ละ350-400 บาทนะครับผมราคาก็ไม่แรงนะครับเนื่องจากว่ามันได้2ตัวแต่ว่าถ้าหากคุณจะมาต่อลงในส่วนของตัวคู่ RL นะครับคุณก็ต้องซื้อ2ชุดนะอันนี้ราคามันก็แรงอยู่นะราคาก็ซื้อพวกแอมจิ๋วขนาดกลางๆได้นะครับผมซื้อพวก TB ได้เลยนะแล้วก็เบอร์สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Muset เช่นกันครับแต่ว่าจะเป็นตัว Muset 8920นะครับซึ่งตัว 8920 ก็ถือว่าเป็นตัวแวมที่ค่อนข้างเสียงดีตัวหนึ่งเลยนะราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักตัวละ150-250 บาทนะครับผมแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้ไหมนะเนื่องจากว่าของแท้ของปลอมมันราคาใกล้เคียงกันนะครับมันไม่ได้แพงเหมือนพวก Muset 01 02 03นะครับไอพวก Muset 01 02 03อันนี้แพงจริงนะครับผมประมาณนี้แหละที่ผมจะเทสให้ดูเนาะแล้วก็ผมจะเทสแบบว่าพรีเซตเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับเราจะได้เห็นความต่างว่ามันจะต่างจากเบอร์เดิมมากน้อยเพียงใดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการทดสอบกันเลยครับผมก็จะสลับออฟแอมไว้ทั้งตัว RL แล้วก็ตัวซับให้ได้ดูนะครับผมว่าเสียงแต่ละอย่างที่เราเอาไปใส่กันเนี่ยตัวเสียงกลางแหลมมันจะดีขึ้นมากน้อยเพียงใดตัวเสียงซับมันจะต่างจากเดิมยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลยโอเคครับมาดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะให้ดูตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานก่อนนะเริ่มต้นที่ระบบตู้ลำโพงเลยนะครับผมจะใช้เป็นตัวระบบ 2.1 Channel ในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาจะเป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับมีค่ามีแดนอยู่ที่8 โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์ Pad Audio นะครับมีค่ามีแดนอยู่ที่8 โอห์มเช่นกันโดย2ดอกผมจะมาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปากองเสียงแหลมเราก็เลยนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาตกตู้ละ8 โอห์มนะในส่วนของตัวตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรแบนพาร์ทลมหน้าดอกของทางร้านที่แบงค์ BJ Sound ครับชื่อสูตรตัวนี้ว่าสูตรน้ำเต้นนะครับผมก็คือว่าเขาสามารถทำให้น้ำที่อยู่ในขวดที่วางอยู่หน้าพอร์ตเต้นตามจังหวะตัวเสียงเบสเสียงซับได้นะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้เนาะแล้วก็ตัวดอกซับที่อยู่ด้านในนะครับจะเป็นดอกซับวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์ Platinum Wave ครับเป็นตัวไม้เหล็ก2ชั้นไว้คู่ข้างละ4 โอห์มนะผมก็เอามาขนานลงอยู่ที่2 โอห์มนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะผมจะใช้เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟจาก Switching ที่จ่ายไฟ12 โวลต์สูงสุด100 แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์ของทางยี่ห้อ HP นะครับแล้วก็จะมาผ่านตัว Step Up 40 แอมป์ 1,800 วัตต์เพื่อเพิ่มแรงดันไฟครับผมก็จะเพิ่มแรงดันไฟไปที่30 โวลต์สุดสเปคของตัวแอมป์จิ๋วเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วผมก็จะ Input ผ่านตัวบลูทูธนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวpresetของแอมป์จิ๋วนะครับ Frequency EQ ของ Subwoofer ผมปรับประมาณสักบ่าย2 Volume ของ Subwoofer ผมปรับประมาณสักบ่าย3แล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ RL Channel นะครับผมปรับประมาณสัก5 โมงเช้าหรือว่า 11 นาฬิกาครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Main Volume ครับผมก็จะปรับประมาณสักบ่ายโมงหรือ1 นาฬิกานะ
ในส่วนของตัวแอมทุกเบอร์ที่ผมเทสนะครับผมจะใช้ setting preset เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับเราจะได้เห็นความต่างเนาะว่าความต่างเรื่องพวกคาแรคเตอร์เสียงโทนเสียงหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวความดังนะครับมันจะดังแตกต่างกันขนาดไหนเนาะผมก็จะสลับออฟแอมเบอร์นั้นเบอร์นี้ไปไว้ในส่วนของตัว IL แล้วก็ตัวซับนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้แต่ละเบอร์จะเป็นยังไงบ้าง We are not responsible for causing any ear damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, bulyam pa be, bulyam. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayang, bulyam pa be, bulyam. DJ Christian Naive. Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayang, bulyam pa be, bulyam. We are not responsible for causing any ear damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, bulyam pa be, bulyam. DJ Christian Naive.
Live, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Live. Basta Live, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Damage. Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Live. Battle mode activated. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Live. Basta Live, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Live.
Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pabe, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian pabe, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pabe, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pabe, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian pabe, balian. DJ Christian Naive.
Knife, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian papi, berlian. DJ Christian Knife. Knife, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian papi, berlian. We are not responsible for causing any hair damage. Damage. Yayanagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Knife. Battle mode activated. Hinayang, berlian papi, berlian. DJ Christian Knife. Knife, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian papi, berlian. DJ Christian Knife.
Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. พี่นายBerlian papi berlian Eu tô louca, doidinha, querendo dar. Soca tudo na minha xota até seu piru estourar. Taca piru na minha xota e passa glock na minha cara. Taca piru na minha xota e passa glock na minha cara.
tô louca, doidinha, querendo dar. Soca tudo na minha xota até seu piro estourar. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervoso e bota forte na minha chota. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervoso e bota forte na minha chota. No seu pau eu vou sentar, no ritmo da AK. Hoje eu só quero te dar, no ritmo da AK. Que aqui eu sinto compressão, eu gosto de catucadão, mas comigo só vai rolar se você tiver pentão. É que eu sinto compressão, eu gosto de catucadão, mas comigo só vai rolar se você tiver pentão. Só rola se tiver pentão, só rola se tiver pentão. Delícia, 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 delícia. Só rola se tiver pentão, só rola se tiver pentão. Delícia, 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 delícia. Quando eu fiquei de quatro, achei que ele ia soltar. Quando eu fiquei de quatro, achei que ele ia soltar. Hoje eu só quero te dar, no ritmo da AK. No seu pau eu vou sentar, no ritmo da AK. Disse que eu tô louca, doidinha, querendo dar. Soca tudo na minha xota até seu piro estourar. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Taca piro na minha xota e passa glock na minha cara. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervoso e bota forte na minha chota. Calma, respira, sei que eu sou perigosa, mas não fica nervoso e bota forte na minha chota. No seu pau eu vou sentar, no ritmo da AK. Hoje eu só quero te dar, no ritmo da AK. Que aqui eu sinto compressão, eu gosto de catucadão, mas comigo só vai rolar se você tiver pentão. É que eu sinto compressão, eu gosto de catucadão, mas comigo só vai rolar se você tiver pentão. Só rola se tiver pentão, só rola se tiver pentão. Delícia, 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 delícia. Só rola se tiver pentão, só rola se tiver pentão. Delícia, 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 delícia. Quando eu fiquei de quatro, achei que ele ia soltar. Quando eu fiquei de quatro, achei que ele ia soltar. Hoje eu só quero te dar, no ritmo da AK. No seu pau eu vou sentar, no ritmo da AK.โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะครับว่าอัพแอมที่ผมจับคู่แต่ละเบอร์ให้เสียงที่แตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเริ่มต้นที่ออฟแอมเดิมๆที่ติดมากับเครื่องกันก่อนนะครับซึ่งออฟแอมที่ติดมากับเครื่องนะครับเขาก็จะใช้เป็นเบอร์ NE 532P ของทาง Texas ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว RL แล้วก็ตัว Subwoofer ครับในส่วนของตัวเวทีนะครับผมก็ถือว่ากว้างโปร่งฟังสบายดีมากนะครับผมฟังนานๆไม่อึดอัดเลยนะแล้วก็ในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็แยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมไม่แย่เลยนะแล้วก็เสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยก็ถือว่ามีความใสเคลียร์มากนะครับผมแบบว่าติดใสมากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับก็ถือว่าสูงแหลมแสบหูสุดๆนะครับผมถ้าคุณเป็นคนชอบแนวนี้ก็ถือว่าเหมาะกับตัวคุณนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ชอบแนวเนี้ยมันจะถือว่าใสแสบหูมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมที่ออกมาจากตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะเบสมันก็จะมีความแข็งนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแข็งแบบว่าบวมๆเบอร์ๆนะครับลูกมันอาจจะไม่ได้คมมากเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือสรุปของตัวออฟแอมเดิมๆเบอร์ NE 532P ที่เขาให้มาครับ
ถัดมาก็จะเป็นคู่ Op Amp ที่ผมใส่ตัว RL เป็นตัว Muse 03 นะครับแล้วก็ตัว Subwoofer ผมใส่เป็นตัว Muse 02 นะซึ่งคู่นี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจนะครับในส่วนของตัวความกว้างของมิติเวทีเสียงนะครับก็ถือว่ากว้างโปร่งฟังสบายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็แยกได้เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับในส่วนของตัวจังหวะที่แบบว่าเครื่องดนตรีชุลมุนกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็มีเสียงร้องแทรกเข้ามาด้วยเนี่ยผมมองว่าไอตัว Music 03 เนี่ยค่อนข้างที่จะแยกเลเยอร์ของตัวเสียงคนร้องแล้วก็ตัวเสียงเครื่องดนตรีได้ดีมากนะครับไม่ทับซ้อนกันเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงกลางนะครับก็มีความซอฟต์ลงมานะครับผมไม่ใสเคลียร์มากเกินไปอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีนะครับแล้วก็ไม่ติดอุ่นมากเกินไปด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับก็ลดความใสลงมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีหางเสียงของตัวเสียงสูงเสียงแหลมที่ทอดยาวมากขึ้นนะครับผมถ้าคุณฟังดีๆคุณจะรู้สึกได้เลยครับว่าแหลมค่อนข้างที่จะเป็นประกายดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมก็เป็นตัว Muse 02 เนาะตัว Muse 02 นะครับก็ให้ตัวความคมของตัวเนื้อเบสที่คมมากขึ้นนะครับแต่อาจจะมีความบวมๆเหมือนในตัว NE 532P อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะติดแข็งเหมือนเบอร์เดิมด้วยเอาง่ายๆก็มันจะได้ความคมของตัวเนื้อเบสที่คมมากขึ้นไม่ได้เบอร์เหมือนตัวของเดิมนะครับในส่วนของตัวสรุปของคู่นี้ก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นคู่ที่ผมใส่ตัว RL ไว้ในส่วนของตัว Muse 02 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer ผมใส่เป็นตัว OPA 2604 AQ ครับซึ่งเมื่อกี้ผมใส่ตัว Muse 02 ไว้ตัว Subwoofer เนาะผมก็จะขยับมาใส่ในส่วนของตัว RL นะครับซึ่งผลที่ได้ก็เวทีนะครับผมมันก็จะกว้างเท่าตัว NE 532P เดิมๆที่ติดมากับเครื่องนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนื่องจากว่าไอตัว Muse 02 เนี่ยมันก็ไม่ได้มีมิติเวทีที่กว้างมากเท่าไหร่นะครับผมมันจะแค่พอๆกับไอ้พวก 5532 เลยนะแล้วก็การแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้ดีเหมือนตัว 5532 ของเดิมที่ติดมากับเครื่องเลยนะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงกลางนะครับอันนี้มีความต่างแล้วนะครับเสียงกลางก็จะติดโทนหนาอุ่นมากขึ้นนะครับผมลดความใสลงอีกระดับหนึ่งเลยครับถอยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัว Muse 03 เมื่อกี้นะครับผมเสียงกลางมันก็จะออกมาในโทนหนาๆเลยนะครับผมถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็จะชอบแบบว่าเสียงแบบว่าเหมือนพวก TB นะครับผมเสียงมันจะคล้ายๆแบบนั้นแหละไอตัว Muse 02 เนี่ยแล้วก็ในส่วนของไอตัวเสียงแหลมนะครับผมแหลมก็จะมีความใสน้อยลงครับแต่ว่าจะยังคงมีหางเสียงที่ทอดยาวเหมือนในตัว Muse 03 เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่ของตัว OPA 2604 AQ แล้วเนาะเสียงเบสก็มีความคมชัดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้ความกระฉับกระเฉงที่มากกว่า2เบอร์เมื่อกี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเบสที่ฟังได้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับเนื่องจากว่ามันยังคงมีความแข็งเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวสรุปเสียงของ2คู่นี้ก็มีประมาณนี้แหละครับถัดมาก็จะเป็นคู่ที่ผมใส่ตัว OPA 2604 AQ ไว้ในส่วนของตัว RL Channel นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer นะครับผมใส่เป็นเบอร์ Muse 8920 ครับซึ่งความกว้างของมิติเวทีเสียงนะครับก็ถือว่ากว้างมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมแต่อาจจะตามหลังไอตัว Muse 03 อยู่นิดนึงครับแล้วก็การแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีเหมือนของเดิมเลยนะครับผมไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะแล้วก็เสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับอันนี้จะมีความต่างที่มากขึ้นนะครับโดยเสียงกลางเขาจะมีโทนที่หนาอุ่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะลดความใสลงมานะไม่ได้ใสแสบหูเหมือนเดิมแล้วก็เสียงคนร้องเนี่ยมันจะมีความจัดมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมก็ถือว่าแหลมสูงเท่าเดิมนะครับผมไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับโดยเสียงเบสก็จะเป็นหน้าที่ของตัว Muse 8920 นะครับโดย Muse 8920 ก็ให้เสียงเบสที่แบบว่าลูกเล็กลงนะครับแต่ว่ามีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่า
แย่ลงนะเพราะว่าลูกมันเล็กลงมากกว่าเดิมแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเนื่องจากว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบที่เบสหนักเหมือนเดิมนะถ้าใครชอบแบบว่าเบสลดลงอยู่ในเกณฑ์แบบว่าเป็นธรรมชาตินะครับผมคุณก็อาจจะชอบไปตัวเบอร์มิวเซต8920นะครับในส่วนของตัวสรุปของ2คู่นี้ก็มีประมาณนี้แหละคู่ถัดมานะครับผมก็จะย้ายตัว Muset 8920 ไปไว้ในส่วนของตัว RL Channel ครับในส่วนของตัว Subwoofer ผมจะเปลี่ยนเป็นในตัว SE 532 AFE ครับในส่วนของตัวความกว้างของเวทีเสียงนะครับผมมองว่ามันกว้างพอๆกับของเดิมเลยนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแล้วก็การแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมพอๆกับไอตัว NE 532P ที่ติดมากับเครื่องเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็ยังมีความใสเคลียร์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะได้ความคมชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเสียงคนร้องเนี่ยมันจะคมชัดมากขึ้นนะแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับมันก็จะได้ความใสที่ใสมากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะได้ความคมมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะได้ตัวหางเสียงของตัวเสียงแหลมมากขึ้นเหมือนพวกตระกูลมิวเซตไอตัว Muset 03 แล้วก็ Muset 02 เลยนะครับผมแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะทอดยาวเป็นประกายดีมากครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมที่ออกมาจากไอตัว Op Amp SE 532 AFE นะครับตัวเสียงเบสนะครับมันก็จะได้ลูกที่โตเหมือนของเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าจะได้แรงกระแทกหรือว่าแรงปะทะที่มากขึ้นนะครับผมคุณสังเกตจากน้ำในขวดได้เลยครับว่าขวดเนี่ยมันจะแบบว่าสั่นมากกว่าของเดิมอีกนะครับผมแล้วก็จะได้ความคมที่มากขึ้นด้วยครับผมมองว่าตัว SE 532 AFE ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะให้เบสมันสนุกดีมากนะครับผมชื่อก็ยาวเหลือเกินเนาะพูดยากเนาะ สำหรับคู่นี้ก็มีวันเท่านี้แหละครับคู่ถัดมานะครับผมก็จะย้ายตัว SE 532 AFE ไปไว้ในส่วนของตัว RL Channel ครับแล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer ผมก็จะเปลี่ยนเอาเบอร์ Muset 03 กลับมาใส่นะครับผมก็จะวนลูปกันไปเนาะในส่วนของตัวความกว้างของมิติเวทีเสียงนะครับผมมันก็จะได้ความกว้างที่มากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็แยกได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนของเดิมนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะแต่ว่าในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับมันจะคมชัดมากขึ้นครับแต่ว่าความใสมันจะพอๆกับของเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าเสียงมันจะแบบว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับเนื่องจากว่ามันมีความอุ่นติดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับผมนิดนึงแต่ว่าอาจจะยังไม่เท่าไอตัวMuset 02 ที่มันจะอุ่นหนามากๆนะครับแล้วก็จะยังไม่เท่าไอตัว OPA 2604 AQ นะครับแต่ว่ามันจะตามหลังตัว OPA 2604 AQ อยู่สักเล็กน้อยนะครับผมแนวเสียงมันจะคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันก็ยังได้ความใสเคลียร์ของไอตัว 532 อยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับมันก็ยังมีความใสพอๆกับของเดิมเพิ่มเติมคือความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสที่เป็นหน้าที่ของไอตัว Muset 03 นะครับไอตัวเสียงเบสเนี่ยน่าผิดหวังนิดนึงนะครับผมเบสมันจะได้ลูกที่เล็กลงครับแต่ว่ามันก็จะได้ความคมชัดที่มากขึ้นเหมือนไอตัวกรณี Muset 8920 เลยนะครับผมเสียงเบสไอตัว Muset 8920 แล้วก็ Muset 03 มันจะคล้ายๆกันครับสำหรับคู่นี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมฟังแล้วก็ผมสรุปมานะครับซึ่งผมต้องพูดตามตรงเลยครับว่ามันฟังค่อนข้างที่จะยากมากครับคุณต้องเปิดฟังช็อตต่อช็อตเลยนะครับซึ่งผมฟังเป็นชั่วโมงนะครับผมถึงจะมาสรุปในส่วนของตรงเมื่อกี้ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่าในส่วนของตัว RL ใส่เป็นตัวไหนดีนะครับสำหรับผมนะผมชอบอยู่3เบอร์นะครับเบอร์แรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Muset 03
03นะครับเนื่องจากว่าตัว Muset 03 ตัวนี้นะครับผมให้เสียงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใสไม่จัดจ้านมากเกินไปนะครับเวลาคุณฟังนานๆเนี่ยมันจะสบายหูมากครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าพวกเสียงคนร้องนะครับผมมันจะได้หางเสียงค่อนข้างที่จะดีมากครับเนื่องจากว่าเสียงสูงมันจะทอดยาวเป็นประกายดีนะครับผมโดยรวมเนี่ยผมว่า Muset 03 ค่อนข้างที่จะทำ RL ได้ลงตัวทุกย่านนะครับแล้วก็เบอร์ถัดมานะครับจะเป็นตัวSE 532 AF นะครับผมAFE ตัวนี้แหละจำชื่อไม่ได้สักทีครับซึ่งไอตัว SE 532 AFE นะครับมันก็จะได้แนวเสียงที่คล้ายๆกับของเดิมนะครับผมซึ่งของเดิมมันไม่ได้แย่นะสำหรับตัวเสียงตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยแค่มันใสมากไปเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าไอตัว SE 532A เนี่ยมันจะได้ความใสที่ไม่ได้จัดจ้านมากเหมือนของเดิมนะครับแต่ว่ามันจะได้เสียงคนร้องที่ชัดเจนพุ่งไกลมากกว่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือความดีงามของไอตัว SE 532 AFE นะครับแล้วก็เบอร์สุดท้ายนะครับที่เหมาะนำมาทำตัว RL นะครับก็จะเป็นตัว OPA 2604 AQ นะครับซึ่งเบอร์นี้ก็ให้เสียงคนร้องที่ค่อนข้างชัดเจนมีความหนามีความอุ่นนะครับผมฟังแล้วมันไม่แสบหูนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของมันนะก็คือว่าถ้าใครไม่ชอบโทนใสเคลียร์นะครับผมคุณก็เลือกเป็นตัว OPA 2604 AQ หรือว่าตัว Muset 03 ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหากคุณชอบแบบว่าเสียงใสๆเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือคุณภาพนะครับคุณก็เลือกเป็นในตัว SE 532 AFE นะครับผมประมาณนี้ครับในส่วนของตัว RLแล้วก็ในส่วนของตัว Op Amp ที่เหมาะแก่การนำมาใส่ในส่วนของตัวฝั่ง Subwoofer นะครับผมก็พบอยู่2เบอร์นะครับผมที่มันทำให้เสียงซับค่อนข้างที่จะดีนะครับเบอร์แรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Muset 02 นะครับซึ่ง Muset 02 มันก็จะได้เบสลูกที่แบบว่าบวมๆโตๆนะครับผมมีความแข็งแต่ว่ามันจะได้ความคมมากขึ้นนะครับไม่เบอร์เหมือนของเดิมนะก็คือว่าเบสเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยครับว่าเป็นลูกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับของเดิมเนี่ยผมมองว่าเบสมันเบอร์นิดนึงครับมันไม่ได้เป็นลูกแบบว่าชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับผมเบอร์ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว SE 532 AFE ครับเบอร์นี้อีกแล้วนะครับผมเบอร์นี้ก็เหมาะแก่การทำ RL ไปแล้วครับแล้วก็เหมาะแก่การนำมาทำ Subwoofer ด้วยครับเนื่องจากว่ามันได้เบสที่คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมกระแทกแรงกว่าเดิมนะครับผมถ้าใครชอบแบบว่าเบสฟังสนุกเนี่ยผมมองว่าเบอร์ SE 532 AFE ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับผมสำหรับการสรุป Op Amp แบบว่าง่ายๆก็มีประมาณเท่านี้ครับสุดท้ายถ้าหากถามว่าเบอร์ไหนดีส่วนตัวผมมองว่าก็แล้วแต่คุณนะครับผมคุณก็ลองฟังแล้วก็ลองจับจุดสังเกตดูก็แล้วกันนะครับว่าคุณชอบเสียงสไตล์ไหนเนาะเนื่องจากว่าเรื่องเสียงมันเป็นกายสัมผัสนะครับผมแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันผมอาจจะฟังมาอย่างนึงคุณอาจจะฟังอีกแบบนึงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าหากคุณชอบแบบไหนก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับผมแต่ผมจะขอบ่นสักนิดนึงครับเกี่ยวกับตัว ZK APTX ตัวนี้ครับเวลาคุณเอา Op Amp จำพวกตระกูล OPA นะครับผมไม่ว่าจะเป็น OPA เบอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัว Op Amp SE 532 AFE มาใส่ในส่วนของตัว RL นะครับมันจะเจอปัญหาอยู่นะครับเนื่องจากว่าพอคุณใส่ไปเนี่ยมันจะมีอาการเสียงรบกวนออกตัวลำโพง RL นะครับผมซึ่งการมีเสียงรบกวนออกลำโพง RL เนี่ยผมเจอกับตัววงจรปีหรือว่าตัวแดกบางตัวนะครับอันนี้มันจะเป็นปัญหากับOp Amp ตระกูล OPA เลยนะครับผมซึ่งผมก็มาเจอบนตัว M จิ๋วตัวนี้นะแต่ว่าเอาไปใส่ในแดกในปี
ปีหลายๆตัวของผมมันก็ไม่เจอนะครับผมมันเป็นแค่บางวงจรเองแต่ว่ามันจะมีเสียงคางเล็กๆน้อยๆออกช่องลำโพง IL นะครับถ้าคุณไม่ได้เอาหูไปแนบฟังคุณอาจจะไม่ได้จับผิดไม่ได้จับสังเกตมันก็ได้นะครับแต่ผมต้องบอกไว้ว่ามันมีปัญหาณตรงนี้นะแต่ว่าพอคุณใส่เบอร์พวก Muset 02 03 มันก็ไม่มีปัญหานะครับผมเสียงก็คมชัดนะครับไม่มีแบบว่าเสียงรบกวนเหมือนในตัวตระกูล OPA เลยนะครับซึ่งไอตัว SE 532 AFE จริงๆมันก็มีวงจรคล้ายๆกับ OPA ครับมันก็เลยเจอกรณีเดียวกันแต่ว่าถ้าหากคุณใช้ 5532 ทั่วไปมันก็ไม่มีสัญญาณรบกวนนะครับผมแล้วก็ผมจะบ่นอีกเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับแอมจิ๋ว APTX 1 ตัวนี้นะซึ่งผมลองเปลี่ยนออฟแอมมาหลายๆเบอร์นะครับนอกจาก5เบอร์6เบอร์ที่ผมนำมาเทสเนี่ยผมรู้สึกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเสียงมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะครับผมมันไม่เหมือนในตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวนี้ครับซึ่งบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวนี้ผมบอกได้เลยครับว่าพอคุณเปลี่ยนออฟแอมปุ๊บคุณได้แบบว่าได้ยนต์โฉมโลกใหม่เลยนะครับผมก็คือว่าเปลี่ยนปุ๊บโลกเปลี่ยนนะมันไม่เหมือนเดิมนะครับมันแตกต่างจากเดิมสิ้นเชิงเลยนะมันรีดแบบว่ารีดศักยภาพรีดคาแรคเตอร์ของตัวเนื้อเสียงออกมาได้มากกว่า APTX 1 ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมชอบมากไอตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเนี่ยคุณฟังเสียงออฟแอมเบอร์ไหนมันจะได้โทนเสียงของตัวเบอร์นั้นเลยนะครับแต่ว่าไอตัว APTX 1 ตัวเนี้ยแยกยากมากครับผมต้องเอาไฟล์มานั่งแบบว่าเปิดเทียบกันช็อตต่อช็อตนะครับผมฟังเสียงย่านนั้นฟังเสียงย่านนี้คือจะมาสรุปคลิปนี้เนี่ยยากมากครับเอาง่ายๆคือว่าถ้าคุณซื้อไปเดิมๆนะครับผมมองว่าอาจจะไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนออฟแอมก็ได้ครับใช้ของเดิมๆไปก่อนเนาะซึ่งก็เข้าใจแหละครับเนื่องจากว่ามันเป็นรุ่นแรกของทางบูชีนะครับผมเขาอาจจะทำวงจรได้ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับต้องดูในรุ่นต่อไปเนาะซึ่งผมก็ได้ข่าวมาแว่วๆนะครับผมว่ารุ่น APTX 2 ก็กำลังมานะรีวิว APTX 1 ยังไม่จบเลยรุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปการเปลี่ยนออฟแอมการอัปเกรดออฟแอมให้กับแอมจิ๋ว ZK APTX 1 สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ Yeah.